ยคิดกันไหมคะว่าทำไมโทรศัพท์เราพังบ่อยจังมันอาจจะเป็นที่สีก็ได้นะคะสวัสดีค่ะกลับมาสู่รายการ Talk Sense by Audrey นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสีแต่เป็นเรื่องสีที่แบบหนูว่าลูกศิษย์หลายๆคนก็ไม่ได้คิดจุดนี้คือเราอะรู้กันว่าตอนนี้คือพอโลกมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนอะลูกเล่นของสีอะมันก็เยอะขึ้นอย่างโทรศัพท์สมัยก่อนอะเราก็จะมีแค่สีเงินสีเดียวใช่ไหมตอนนี้มันก็พัฒนาเพิ่มสีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอย่างโทรศัพท์กั๊ดเนี่ยสีฟ้าของม้าเนี่ยสีทองใช่ไหมหรือบางเจ้าเนี่ยมีสีแดงสีชมพูสีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองคือแทบจะมีทุกสีที่แบบคุณต้องการจะเลือกหรือไม่ใช่แค่ตัวโทรศัพท์นะคะยังมีตัวเคสโทรศัพท์ด้วยทีนี้หนูก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยทุกอย่างสีมันส่งผลกับคนเครื่องมือติดต่อสื่อสารถ้าสมมติว่าเราใช้สีผิดเนี่ยมันจะทำให้เรามีปัญหากับการสื่อสารหรือเปล่าคือต้องพูดอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วอ่ะม้าบอกได้เลยว่ามันไม่ได้มีปัญหาแค่ปัญหากับการสื่อสารเพราะมันต้องดูที่หมายเลขโทรศัพท์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็เป็นใช่แต่ว่าม้าบอกได้เลยว่าด้วยความที่ตอนนี้เศรษฐกิจแย่เราจะเห็นว่าวิดีโอหลังๆ 3-4 วิดีโอเนี่ยเราทำเพื่อช่วยสำหรับเศรษฐกิจโมเมนต์นี้เลยซึ่งหลายคนก็เอาเลขไปเสี่ยงโชคโดยที่เราไม่รู้คือต้องบอกว่าม้าดีใจที่ทำอันนี้นะคะเพราะว่าตัวหนึ่งที่ตอนนี้มนุษย์ทำเลยก็คือเราใช้โทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์เยอะใช้ iPad จะเป็นการขายออนไลน์การติดต่อสื่อสารการเรียนการประชุมทุกอย่างคือชีวิตอยู่ตรงเนี้ยใช่มากกว่าแล้วเราอยู่ work from home ด้วยนะคะซึ่งเราสามารถใช้สีในการช่วยเราได้นะคะช่วยเราได้ในรูปแบบของต้องบอกว่าสีของเคสเนี่ยมีผลกับมนุษย์อย่างรุนแรงมากด้วยของม้าในสีใสต้องบอกว่ารุนแรงมากๆนะคะทีนี้บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่พี่อ๋อไม่แนะนำให้คนใช้สีทองเพราะสีทองคือภาระถ้าคุณใช้คุณต้องยอมรับกับการเป็นภาระคือแบกคนทุกคนไว้นะคะพี่อ๋อใช้เนี่ยเพราะพี่อ๋อมีคนต้องแบกจริงๆนะคะดังนั้นพยายามอย่าใช้นะคะทีนี้พี่อ๋อเชื่อว่าเทปนี้จะเป็นเทปแรกแต่หลังจากนี้พี่อ๋อจะให้กัดทำทั้งหมดอาจจะ 3-4 เทปนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอยากจะสอนคนอย่างเทปวันนี้พี่อ๋อจะให้กัดทำในสีที่ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานขายคุณหาเงินจากตัวนี้เราจะต้องยอมรับว่าอาชีพเนี่ยทำให้สีต่างออกไปใช่ใช่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้จับต้องเงินไม่ได้ซื้อขายของคือไม่ใช่ซื้อมาขายไปนะคะคุณเป็นคนที่ต้องดีลโปรเจกต์ดีลกับคนคุณใช้สีหนึ่งคุณขายของคุณใช้สีหนึ่งคุณต้องตัดสินใจคุณใช้สีหนึ่งคือมันไม่มีสีที่เราบอกไปว่าคนวันจันทร์ใช้สีนี้แล้วคนวันจันทร์ทุกคนจะใช้ได้ดีนะดังนั้นเนี่ยพี่อ๋อจะทำเทปทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ประมาณ3 เทปนะคะเป็นอย่างน้อยเอาแบบอาชีพส่วนมากแล้วกันเพราะว่าเราคงไปลงลึกทุกอาชีพเราคงไม่ทำเทปยาวๆเหมือนปกติแต่พี่อ๋อจะเอาเป็นเรื่องๆซึ่งคุณสามารถมาคลิกแล้วก็ดูได้จะได้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าจากเนี้ยพี่อ๋อก็จะทำคลิปที่จะสอนเพื่อให้เราเซอร์ไวในรอบ3 ปีเพราะที่พี่อ๋อดูไว้ก็คือ3 ปีเราจะเลวร้ายในเรื่องของเศรษฐกิจมากๆแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากดังนั้นเนี่ยพี่อ๋อจะทำสีตรงนี้มาให้เพื่อที่คุณจะสามารถเอาไปใช้ได้ในกรณีที่คุณไม่ได้ซื้อแอปใช่ใครที่ใช้แอปหรือว่ามีแอปเนี่ยเขาจะใส่วันเดือนปีเกิดของเขาเลยซึ่งมันจะสำหรับเขาคนเดียวจริงๆซึ่งการคำนวณเนี่ยมันเพื่อเขาเลยแต่ว่าการที่กัดกับมานั่งบอกเนี่ยมันแค่แบบคร่าวๆคือต้องบอกอย่างนี้ว่ายกตัวอย่างเช่นน้ำหอมนะคะกระเป๋าสตางค์น้ำหอมหรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เราคำนวณเป็นคนเป็นบุคคลนะคะมันย่อม 100% มากกว่าเรามานั่งคุยแบบนี้อันนี้ก็ต้องยอมรับกันเพราะว่าเราก็ไม่สามารถแบบให้ทุกคนให้คุณผู้ชมแบบคอมเมนต์มาเดือนปีเกิดแล้วเราไปนั่งคำนวณให้มันก็ไม่ไหวเราก็ไม่ทำให้เราก็ทำดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาชีพต่างอายุต่างทุกอย่างต่างการใช้งานต่างดังนั้นเนี่ยถ้าใช้แอปง่ายกว่านะคะเดี๋ยวพี่อ๋อจะให้กัดลิงก์ให้ว่าแอปอยู่ที่ไหนแล้วเสิร์ชยังไงทั้ง Apple แล้วก็ Android แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีปัจจัยนะคะแล้วอยากได้ตัวช่วยที่ไม่ได้เสียเงินมากมายนักนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่แล้วต้องใช้อยู่แล้วก็เราจะ
บอกให้รู้ใน3เทปหลังจากนี้นะคะเทปนี้นะคะจริงๆพี่อ๋อต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่อ๋ออาจจะทำมากกว่า3เทปด้วยซ้ำถ้าในกรณีที่มีคนคอมเมนต์เยอะๆว่าอาชีพประมาณ อาชีพหนูไม่ได้เป็นอาชีพนี้นะคะ พอเราแบบไม่ได้อยู่กันตัวต่อตัวขนาดเจอกันตัวต่อตัวไปทำงานที่บริษัทการสื่อสารยังผิดพลาดเลย นี่ไม่ต้องห่วงค่ะคุยทางโทรศัพท์คุยทางข้อความบางทีมันตกหล่นมันแบบสัญญาณไม่ดีมันแบบโอ๊ยมันมีปัญหาในไลน์ก็จะมีปัญหาด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เป็นรายละเอียดระดับนั้นก็ช่วยคอมเมนต์นะคะถ้าเกิดคอมเมนต์เยอะๆเอาคนส่วนมากเป็นหลักใช่เราก็จะทำแต่ถ้าเกิดไม่มีใครคอมเมนต์เลยก็เราก็จะทำแค่นี้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรไม่รู้ฟีดแบ็กมาแบบคนจะชอบดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่อ๋อจะให้การ์ดบอกสีนะคะก็คือสีของคนนะคะที่จะต้องทำงานในรูปแบบของการที่ต้องคุยกับคนนะคะแล้วก็ในรูปแบบของการที่ฟีดแบ็กต่างตอบแทนเช่นมาแนะนำไปเขาอาร์กิวกลับมาคือเขาเถียงกลับมาว่ามันไม่ใช่อย่างนี้อย่างสมมุติว่าม้าโทรไปคอนซัลท์กันเหมือนคอนซัลติ้งมากกว่าเป็นลักษณะของการให้คำปรึกษาต้องคุยแบบโต้ตอบอะต้องเป็นการคุยโต้ตอบใช่เหมือนพวกที่คิดstrategy ในการทำการตลาดอันนี้ก็คือสีต้องบอกก่อนนะคะสีที่ให้เนี่ยเป็นสีของคอมพิวเตอร์หรือสีของเคสโทรศัพท์นะคะพูดง่ายๆคือทุกอย่างที่คุณใช้ connect ต่อกับคนอื่นกับคนอื่นทีนี้เคสคอมพิวเตอร์มาไม่รู้จริงว่าซื้อยังไงคอมพิวเตอร์ก็จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าไปซื้อสติกเกอร์มาแรปใช่เอาสติกเกอร์มาแรปก็ได้นะคะหรือว่าใครที่ใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยง่ายเลยคือมันมีเหมือนกับสติกเกอร์หรือว่ามีคอฟเวอร์เหมือนกับเป็นเคสเนี่ยแหละค่ะสำหรับโน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นก็ต้องดูไปนะคะคุณใช้รุ่นอะไรหรือว่าง่ายสุดเลยค่ะติดสติกเกอร์น่ารักนะคะสมมุติกระบอกสีเขียวนะคุณอาจจะแบบรูปต้นไม้มาใบหญ้ามาแปะอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยก็ให้มันมีสีนั้นที่เราบอกไม่ใช่แบบไม่มีสีนั้นเลยนะคะทีนี้ก็ต้องบอกว่าเราสามารถใช้สีนี้ได้นะคะก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้การบอกสีสำหรับคนที่มีอาชีพต้องไปให้คำปรึกษานะคะการคุยฟีดแบ็กนะคะการคุยมากกว่า1ครั้งใช่ไหมส่วนคือพูดให้เขาเชื่อเราก็คือเหมือนกับคุณจะไปขายโปรเจกต์คือแบบต้องเป็นคุยให้คนน่าเชื่อถือนะคะไปโน้มน้าวนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเคสโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะเป็นสีสติกเกอร์ก็ได้เป็นลายอะไรวะของที่การพูดพื้นของลายพื้นทีมลายก็ด้วยนะคะในแอปพลิเคชันไลน์นะคะมันจะมีทีมลายอยู่คือแต่ละคนเนี่ยอย่างแต่ถ้าใครจะใช้สีขาวใครไปงาน12ใช้สี12ดีกว่าอันนี้คือที่เราบอกคือสำหรับคนที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะแต่ว่าใครที่อยู่กับเรามานานแล้วแบบเคยไปงาน12ก็จะมีสีที่คุณรู้อยู่แล้วคุณต้องใช้อะไรหรือถ้าคุณใช้แอปพลิเคชันมีปฏิทินคุณก็รู้ก็เอาตรงนั้นดีกว่าคือถ้าใครมีพวกนั้นอยู่แล้วเอาตรงนั้นเป็นหลักเพราะว่ามันของคุณคนเดียวแต่เนี้ยกัดบอกเป็นแบบค่ากลางๆให้คุณผู้ชมที่แบบไม่เคยอยู่กับเราลองมาไปใช้ดูนะคะก็วันอาทิตย์นะคะสามารถใช้สีชมพูม่วงได้นะคะวันจันทร์นะคะสามารถใช้สีเขียวได้เขียวเข้มเขียวอ่อนนะคะวันอังคารนะคะสามารถใช้สีดำเทาน้ำตาลนะคะส่วนคนวันพุธนะคะใช้สีส้มในที่นี้ขอโทนส้มจริงๆนะคะไม่เอาส้มแสดส้มแดงนะคะเพราะว่าถ้าส้มแดงส้มอย่างเดียวเอาส้มที่เป็นส้มไม่ต้องมาเป็นพีชไม่ต้องมาเป็นแบบอะไรที่แบบมันไม่มีผสมขอส้มจริงๆนะคะแล้วก็คนวันพฤหัสนะคะขอเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะคนวันศุกร์นะคะขอเป็นสีขาวสีครีมหรือว่าสีเหลืองนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะคนวันเสาร์นะคะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาสีอะไรนะคะก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปปรับใช้ได้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์ก็ได้นะคะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรคอมพิวเตอร์นะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ทำอาชีพตรงนี้นะคะทำอาชีพอื่นก็ลองคอมเมนต์ดูเดี๋ยวก็จะดูฟีดแบ็กส่วนมากลงออนคลิปนี้ไปสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็จะนนไปไล่ดูว่าแบบอาชีพไหนที่ซาวเสียงมาเยอะสุดเราจะได้ทำให้ออกมาได้นะคะ